สบายดีตอนแรงๆทุกทานในเมื่อวันศุกร์แบบนี้นี่ตอนรับเข้าสู่รายการความรู้สู่ความบันเทิงเย้สบายดีทุกทานในมื้อตอนแรง Friday Night แบบนี้หลายคนนี่ตอนแรงๆแบบนี้อากาศที่ว่าเย็นๆจังซี่หลายคนก็ออกไปทางนอกเนาะไปกินข้าวแรงอยู่นอกบ้านหรือว่าไปงานสังสรรค์ต่างๆท่านสามารถหมุนขึ้นมาฟังพวกเราได้ที่นี่ FM90.0MHz และมื้อนี้1ชั่วโมงนี้พิเศษหลายเฮากำลังไลฟ์อยู่ที่ Facebook Page ของ Laoyouth Radio ท่านใดที่ว่าอยากจะเห็นหน้าแขกรับเชิญเฮาในมื้อนี้อยากจะมีส่วนร่วมในการส่งคำถามเข้ามาส่งเข้ามาทางเพจของพวกเราได้หัวข้อในมื้อนี้ท่านผู้ฟังต้องได้บอกเลยว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและเป็นหัวข้อที่ใหม่หลายสำหรับส่วนตัวดีเจได้เองเนาะมื้อนี้เฮาจะมาเรียนรู้ไปนํากันเฮายังอยู่กับซีรีส์ท่านผู้ฟังของในการเฉลิมฉลอง75ปีของสหประชาชาติและมื้อนี้ทาง FAO เพิ่นจะมาโอ้ลมนะพวกเฮาที่จริงเพิ่นได้มาอาทิตย์แล้วนี่แล้วแต่มื้อนี้หัวข้อจะ completely different ก็คือจะต่างจากที่แล้วนิดหลายเพราะมื้อนี้เขาจะลง specific เกี่ยวกับหัวข้อที่เฮาเอิ้นว่า Wetland หรือภาษาลาวเฮาเอิ้นว่าดินบริเวณน้ำถ้าใครจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าดินบริเวณน้ำเป็นจังไดมีความสำคัญแนวใดและเฮาสามารถเฮ็ดอีหยังได้แน่เพื่อประกอบส่วนในความสำคัญตัวนี้มื้อนี้อย่าไปใส่ส่งคำถามเข้ามาได้เนาะรายการเฮามื้อนี้จะมีภาษาลาวภาษาอังกฤษแน่ดีเจดาส่วนตัวจะพยายามสุดความสามารถในการแปลในสิ่งที่แขกรับเชิญเฮาโอ้ลมในมื้อนี้ให้บรรดาท่านได้เข้าใจเพิ่มเติมบ่ซ่าท่านผู้ฟัง It's my honor to sing next to our guest of honors they are the representative from the FAO actually they have been here before last week but today's topic it's completely new for me to be honest so we are going to learn this topic together ladies and gentlemen please help me to welcome Dr. Kevin Jeans yay สวัสดี Dr. welcome he is the chief technical advisor เนาะเพิ่นเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาโครงการอยู่ใน FAO และก็อีกแขกรับเชิญของเฮาอีกท่านนึงนั่นก็คืออ้ายจันทพรธรรมวงศ์เย้สวัสดีอ้ายจันทพรนี่เพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาความสามารถฉะนั้นคือท็อปิกของเฮามื้อนี้จะมีความเจาะจงจะบ่ general เลยฉะนั้นเฮามาเรียนรู้ไปนํากันในมื้อนี้ I'm so excited to sitting next to you guys as I said it's very new for me it's very interesting before we get to know more about the wetland and the benefits or the challenging that wetland is facing right now before we go to that could you please introduce yourself who you are what are you doing in Laos and FAO please right thank you very much for that wonderful introduction my name is Dr. Kevin Jeans I have been in Laos almost 2 years okay I am leading this particular project on wetlands and that's the main function we will be going for another year or more I think and then we will be looking to the next phase for another projectเนาะท่านดร. เควินนี่เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ที่ FAO เพิ่นเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาโครงการแล้วเพิ่นอยู่ลาวมาได้2ปีแล้วเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกตัวนี้แหละแล้วเพิ่นกำลังเบิ่งว่าในอีกข้างหน้าในปี2ปีข้างหน้าเฮาจะเฮ็ดอีหยังต่อในเฟสต่อไปเนาะ so thank you Dr. Kevin โดยร้านต่อไปแม่นอ้ายจันทพรโดยให้จันทพรแนะนําตัวเองได้อ้ายชื่อจันทพรธรรมวงศ์เนาะเป็นเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาความสามารถของโครงการปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศเนาะอยู่ในเขตดินบริเวณน้ำลำซ่าอยู่สปป.ลาวครับเจ้าอยู่ภายใต้องค์การอาหารและการเกษตรเจ้าเนาะยินดีต้อนรับ2ท่านอีกครั้งนึงสู่รายการของพวกเฮา so I will go straight to the topic of today the word itself wetland it's very interesting and I'm sure it's quite new for some certain group of the people so could you please explain to us in a very easy way what the wetland is I think Mr. Chantapan should go through all the names of wetland in Pasa Lao โดยดินบริเวณน้ำเนาะก็มีหลายองค์หลายอย่างเนาะคือหนองคือห้วยคือเซต่างๆเนาะหนองน้ำดินทามน้ำท่วมปลาน้ำท่วมต่างๆก็เป็นดินบริเวณน้ำเนาะก็แล้วแต่ว่าคนสร้างขึ้นหรือว่าธรรมชาติก็เป็นดินบริเวณน้ำคือกันแสดงว่าบึงหนองคลองเอิ้นว่าดินบริเวณน้ำหมดเลยอ๋อแล้วเป็นหยังแล้วเวทแลนด์กับน้ำต่างกันจังได๋อ้ายเป็นหยังเฮาคือบ่เอิ้นว่าสิ่งนั้นเป็นแบบ
เป็นน้ำไปเลยแม่น้ำไปเลยเพราะว่ามันก็มีแห้งมีท่วมมีแล้งสินะเนาะมันก็ยามฝนก็สิมีน้ำท่วมยามแล้งก็สิแห้งแล้งสิเนาะอันยกตัวอย่างให้ฟังในว่าดินบริเวณน้ำอยู่บ้านเฮามันมีอยู่ไสแน่แต่ก่อนก็คือบึงท่าหลวงแต่ก่อนก็ว่าเป็นเขตดินบริเวณน้ำคือกันเนาะเป็นเขตเวทแลนด์ของลาวแต่ทีนี้ก็เป็นการพัฒนาไปแล้วเนาะก็ยังห้องบึงท่าหลวงคือเก่าแสดงว่าอันที่เอิ้นว่าบึงหนองคลองห้วยเอิ้นว่าเวทแลนด์หมดเลยก็ดินบริเวณน้ำหลักๆภาษาท้องถิ่นก็เขาเรียกห้องดินทามจังซี่นะอันนี้น้องเคยได้ยินโดยเนาะอันนี้เป็นศัพท์วิชาการของห้องว่าดินบริเวณน้ำดินบริเวณน้ำโอเคน่าสนใจ so he already explained what the wetland is so you want to maybe I add something yeah more simply in English you could say they're all low areas of land which are flooded temporarily or permanently with the seasonal floods coming from the river so during the flood period they are connected with the river the water goes across everything and during the dry periods they may be separate ponds or there may be small swampy areas which are disconnected from the river but they all function as one big connected area of wetland and water I see เนาะคือทางดร.เควินเพื่ออธิบายเพิ่มเติมกับอ้ายจันทพรเนาะเพิ่นบอกว่าดินบริเวณน้ำมันดินบอนที่ว่าบางครั้งแม่นมันมีน้ำขังอยู่บางครั้งก็จะมีน้ำขังชั่วคราวหรือว่าถาวรแต่ว่ามันก็จะมีตัวเสื่อมต่อระหว่างจุดน้ำขังแล้วก็แม่น้ำก็จะมีจุดที่ว่าเสื่อมจากแม่น้ำน้ำขังตัวนี้ไปหาแม่น้ำซึ่งดินบริเวณเหล่านั้นเฮาเอิ้นว่าดินบริเวณน้ำโอเคเอิ้นว่า wetland เนาะโอเคOkay, now I'm clear what it is. But when we going to talk about the popular wetlands in Laos, so could you please give us the concrete example of the wetland in Laos? The big one, maybe. Well, we have two sites which were selected by the Lao government as internationally important wetlands. And they fall under an international convention called the Ramsar Convention. And that is the Bungket Nyong wetland in Patampon district in Champasak. And the Si Champon wetland, which is in 3 districts in Savannakhet, Champon, Songkhon and Sonaburi. That is so the most popular big wetland in Laos. They are the 2 well-recognized ones. Other than other wetlands which people know. They know Bungs, they know Nongs, but maybe more locally known. I see. You used to have Bung Tatlawang, I think, once upon a time. So, people will know locally ones. So you mentioned about the Ramsar site. So could you please explain more about this international recognized site? There is this international convention, like the UNESCO Convention on World Heritage or the Biodiversity Convention. Lao government, I think, 11 years ago or 13 years ago, joined the convention by designating 2 sites. So 10 years ago. So these are internationally according to criteria on threatened biodiversity or bird life or crocodiles or turtles. These sites are internationally important for wetland wildlife and other functions. So those are the 2 which are the known ones. But there are many more, but they're not so well known. I see เมื่อกี้ดีเจได้ถามเพิ่นเกี่ยวกับว่าให้เพิ่นยกตัวอย่างเนาะว่าดินบริเวณน้ำที่ว่าดังๆมีชื่อเสียงอยู่แล้วมีอย่างในเพิ่นเว้าถึง2เขตบริเวณน้ำขึ้นมาอยู่ที่แขวงสวรรณเขตกับอยู่แขวงจำปาสักอยู่เมืองใดก็อ้ายอยู่เซจำพรอยู่เมืองจำพรสองพรแล้วก็ชลบุรีโดยแล้วก็บึงเกียนงงอยู่จำปาสักอยู่เมืองปทุมพรซึ่งว่า2เขตนี้เป็น2เขตที่สำคัญบอนว่าเป็น2เขตบริเวณน้ำที่ได้ขึ้นทะเบียนในสนธิสัญญารัมซาคือเมื่อกี้ก็ถามเพิ่นว่าแล้วสนธิสัญญารัมซาเป็นหยังเพิ่นบอกว่าให้เห็นภาพง่ายๆคือยูเนสโกเนาะเพิ่นก็จะเป็นตัวที่ว่ายั่งยืนว่าตัวนี้มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมเป็นเมืองเก่าแก่แต่รัมซาก็จะเป็นสิ่งที่ว่ามา recognize ถึงดินบริเวณน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์มีสัตว์อาศัยอยู่มีความ diversity ก็จะเป็นตัวยั่งยืนระดับโลกว่าเขตนี้เป็นเขตที่สมบูรณ์เด้อบริเวณน้ำที่สมบูรณ์ซึ่งประเทศลาวเฮานี่แม่น2เขตนี้ได้รับการ recognize by Ramsar ไอ้เคยไปบ่2เขตนี้ไปตลอดอยู่ลงไปเฮ็ดจัดตั้งปฏิบัติกิจกรรมอยู่อ
ถามส่วนตัวเลยอ้ายคิดว่าเป็นอย่าง2เขตนี้คือได้รับการขึ้นทะเบียนสนธิสัญญารามซารในความคิดของอ้ายมันมีชนิดพันธุ์ที่สำคัญอยู่นั่นคือว่าลักษณะแบบว่าแค่น้ำจืดเฮาเนาะมันใกล้สิสูญพันธุ์ไปแล้วแค่น้ำจืดแล้วก็มีปลาฝาเนาะปลาฝาแล้วก็มีหลายอย่างที่ว่าอยู่นั่นคือนกต่างๆนี่มันเคลื่อนย้ายไปอยู่ในภาคพื้นแม่น้ำของเฮามันก็จะส่วนหลายมันก็จะไปอยู่บอนที่อุดมสมบูรณ์เนาะเขาก็เรียกว่ามันมีสัตว์ที่ว่าเป็นนอนอยู่ในเป้าหมายอนุรักษ์ของชีวนานาพันธุ์แล้วมันอาศัยอยู่2เขตนะอาศัยอยู่ใน2เขตครับ10 ปีที่แล้วมันบ่อ้ายที่ว่า2เขตนี้ได้รับการก็จะเรียกว่าขึ้นทะเบียนอยู่ในสนธิสัญญาตัวนี้พอดีครบรอบ10ปีเนาะในปีนี้เลยแต่ปัจจุบันนี้พวกเฮาก็เฉลิมฉลองอยู่จำปาสักแล้วแล้วก็สิมีเป้าหมายเฉลิมฉลองอยู่สวรรค์เขตแต่ว่าก็สิไว้นี่นี่เป็นความรู้ใหม่ในนี่ดีเจนะก็บ่เคยรู้มาก่อนว่าเขตบริเวณน้ำในบ้านเฮาได้ถูกขึ้นทะเบียนสนธิสัญญาระดับสากลระดับโลกขนาดนี้ที่เป็นความรู้ใหม่เนาะแล้ววันนี้เฮาเว้าถึงความสำคัญแน่ว่าเป็นหยังเฮาจึงให้ความสำคัญกับ wetland so I'm asking about the importance of having the wetland in the certain country why is it important wetlands have many different values but I think maybe on the topic of this food security which is part of our title one of the biggest values here in Laos is the native fish this is where the fish live and they move up into the wetlands with the flood as the flood moves down into the wetlands the fish move up into the wetlands so that's part of the functioning of a natural wetland having wildlife and biodiversity moving through and floods moving through and having a natural habitat which supports both so for food and nutrition they're hugely important for Lao rural community after people have grown their own rice the next thing they need normally is fish so that they have some protein and some nutrition in their diet so this is all free people survive on it as a safety net for their food security during flood time when all the crops are damaged during COVID-19 when the economy has stopped people are coming back from Thailand people are surviving on what they can collect and it's always been the way traditionally and now becoming more important as floods get more often so that's for food but other than that very important for water I see both in terms of floods and drought which are the main two problems in Laos with climate change flood and drought the flood is actually slowed down and buffered by the wetland so when the flood comes in and spreads out into the wetland it's less damaging I see and when it spreads out the water soaks into the ground which becomes the water you're storing for dry season so that you don't have drought so wetlands very important to survive and assist the community economy during rising climate change impacts on top of all the food the bamboo shoots the mushrooms the crabs the fish the snails the insects all the reeds and products which people make mats out of a large number of things that people collect out of the wetlands for either use for eating or for their economy and this issue of the water supply for the dry season is mainly from the wetlands I see well it's huge important in the Lao people daily life I would say for the food and for the economy right เนาะคือเมื่อกี้ดีเจได้ถามเพิ่นว่าเมื่อกี้เฮาล้มกันเรื่องของว่าดินบริเวณน้ำเฮาก็เลยสงสัยว่าแล้วเป็นอย่างมันเป็นอย่างเฮาต้องสนใจเรื่องนี้มันมีความสำคัญจังได๋เพิ่นอธิบายได้ละเอียดเลยเพิ่นแยกในนี่ออกมาหันจะเป็นอยู่ประมาณ3ความสำคัญหลักๆเนาะของดินบริเวณน้ำ1เพิ่นเว้าถึงเรื่องของอาหารดินบริเวณน้ำนี่นะเป็นดินที่ว่าสนองอาหารแล้วก็จะว่าข้ามเสบียงอาหารให้แก่ประเทศลาวเฮาเลยก็ว่าได้เพราะเป็นบ่อนที่ว่ามีทั้งปลามีพวกสัตว์กุ้งหอยปูปลาต่างๆซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนสำคัญของคนลาวถึงสมมุติว่าคนลาวเฮาปลูกข้าวเนาะแต่ว่าเวทแลนด์หรือว่าดินบริเวณน้ำนี้จะเป็นบ่อนสนองโปรตีนพวกนี้ให้แก่คนลาวของเฮาและอันที่2ว่าถึงเรื่องของความสำคัญของดินบริเวณน้ำเกี่ยวกับเรื่องของ
น้ำบ่ว่าจะเป็นภัยน้ำท่วมหรือว่าภัยแห้งแล้งในฤดูที่ว่ามันมีภัยน้ำท่วมดินบริเวณน้ำนี่แหละจะเป็นตัวช่วยเฮ็ดให้น้ำนี่นะน้ำท่วมนี่นะความเสียหายมันลดลงเพราะว่าดินเวทแลนด์มันจะดูดน้ำท่วมเนี่ยลงไปบ่ให้น้ำท่วมมันเคลื่อนย้ายจากบ่อนึงไปอีกบ่อนึงไว้เกินไปและสร้างความเสียหายตัวนั้นเป็นความสำคัญในเรื่องของน้ำท่วมและภัยแห้งแล้งบัดนี้นะในฤดูที่ว่าภัยแห้งแล้งดินบริเวณน้ำจะเป็นดินที่มีความซุ่มซื่นและเก็บกักน้ำไว้เฮ็ดให้เวลาที่มีภัยแห้งแล้งประชาชนที่ว่าผู้ที่อาศัยในบริเวณธรรมชาตินี้สามารถมีน้ำไว้เฮ็ดกสิกรรมดำรงชีวิตได้นี่คือความสำคัญของดินบริเวณน้ำและนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของสัตว์สาวาสิ่งอื่นๆที่อาศัยอยู่ในหั่นซึ่งเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนชีวิตประชาชนของเฮาโดยที่บางเทื่อเฮาบ่ฮู้ซ้ำว่าเฮาอาศัยกับมันหลายปานใดแต่ว่ามันมีความสำคัญหลายจันทพรมีหยังอยากจะเสริมในตัวความสำคัญนี้บ่เจ้าเนาะก็ความสัมพันธ์อยู่ในเขตดินบริเวณน้ำนะประชาชนส่วนหลายเขาเจ้าอาศัยดินบริเวณน้ำ 70% เนาะ70% พุ่นเนาะแม่น 70% ที่ว่าหาอยู่หากินเนาะยกตัวอย่างคือการเก็บกุ้งหอยปูปลาเนาะการเครื่องปลาของดงที่ว่าอยู่ในเขตนั้นเครื่องอยู่ในเขตน้ำท่วมเนาะเขาพวกหน่อไม้อย่างต่างๆเนาะที่ว่ามาบริโภคเนาะยกตัวอย่างคือการหาปลานี่ประชาชนส่วนหลายนี่หามาบริโภคเนาะเรือก็ขายสร้างรายรับให้ครอบครัวเป็นรายรับของเจ้าส่วนหลายประชาชนในเขตนั้น 50% นี่จากการหาเครื่องปลาของดงหาปลาเนาะอีก 50% ก็รายได้อื่นๆเจ้าโดยถือว่าเป็นดินบริเวณน้ำมีความสำคัญในแง่ของเรื่องของอาหารและก็เรื่องของเศรษฐกิจของประชาชนในบริเวณนั้นๆนำวันนี้เฮาเว้าถึงความสำคัญไปแล้วและองค์การ FAO ของเฮามีการประกอบส่วนแนวใดในการรักษาดินบริเวณน้ำ So talking about the FAO how FAO contribute to the wetland conservation in Laos The project we're working on is a 5-year project. We only have one project under FAO working on wetlands. That's this KAWA project, Climate Change Adaptation in Wetland Areas of Lao PDR. Now, we are supposed to be reducing the impact of climate change on both the people living in the wetlands and also upon the wetland itself. And we involve in 3 things to try and do that. One is actually by working with the government and the communities to protect the wetlands, remaining natural wetlands. And another thing is to diversify their current livelihoods to be less risky to climate change. So actually means less impacted by floods and more resilient to droughts. And the third thing is to help people have livelihoods which make less impact on the wetland than the main impacting livelihood, which is rice, which is expanding all the time into the wetland. So we give people other options besides rice, which is also badly affected by flooding. So that's a high risk, high impacting activity, and we're trying to steer people to other options which make more money, less risk.And less impact on the wetland. Okay. So 3 activities. เนาะแล้วได้ยินข่าวว่าไอ้จันทพลเฮ็ดเวียกโดยกลุ่มเกี่ยวกับตัวโปรเจกต์ตัวนี้เลยแม่นบ่โดยเดี๋ยวอันไอ้จันทพลเว้าคร่าวๆให้ฟังในว่าทางเวียกของหรือว่าทาง FAO นี้ประกอบส่วนในการพัฒนาทันเกินป้องกันดินบริเวณน้ำแนวใดคือพวกเราก็เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับการคุ้มครองดินบริเวณน้ำเนาะโดยอิงใส่แนวทางการปรับตัวเข้ากับระบบนิเวศเนาะของเขาเจ้าที่มีเนาะเฮาก็พยายามรักษาดินบริเวณน้ำที่ยังมีอยู่แล้วก็ปรับปรุงชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนไปนำเนาะอันนี้นี่เป็นแนวทางของพวกเราเนาะเพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติตัวนี้เนาะเพราะว่าเวลาที่ว่ามีน้ำท่วมก็การปลูกข้าวมันก็จะบ่ได้ผลเนาะแม่นแล้วน้ำท่วมไปเข้าก็ตายไปเบิดแล้วประชาชนเขาก็ต้องมีกิจกรรมที่ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงเช่นว่าเขาก็มีกิจกรรมอื่นยกตัวอย่างว่าเลี้ยงสัตว์เนาะเลี้ยงสัตว์ให้ได้เฮาสิเลี้ยงสัตว์ได้ครับก็ต้องมีการปลูกหญ้าปลูกหยังที่ว่าเลี้ยงสัตว์ได้เนาะแล้วกิจกรรมอื่นที่เฮาสามารถปรับตัวได้ยกตัวอย่างการที่ว่าปลามันลดลงคุมื้อนี้นะลดลงไปเรื่อยๆเพราะว่าแต่ก่อนคำขวัญของเฮาเนาะ2อย่างเนาะไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเนาะวันนี้ปลาน้ำท่วมไปแล้วเข้าก็เบิดปลามันก็ลดลงไปเรื่อยๆเนาะเฮาสิเฮ็ดจังได๋
ถ้ามีมาตรการปรับตัวเฮาก็สร้างกิจกรรมที่ว่าการเลี้ยงปลาบ่การผสมพันธุ์ปลาผลิตลูกปลาน้อยนะเพื่อปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของมันเพื่อให้มีผลกระทบต่อกระเจิญบาดินบริเวณน้ำที่เป็นธรรมชาตินี้น้อยลงคือเมื่อกี้นี้เราถามถึงเรื่องของว่าองค์การ FAO ได้ประกอบส่วนในการรักษาดินบริเวณน้ำแนวใดเนื่องจากเฮาฮู้แล้วว่าเฮ้ยมันสำคัญได้มันสำคัญต่อชีวิตต่อเรื่องของเศรษฐกิจของประชาชนในบริเวณนั้นทาง FAO คือทางเควินเพิ่นได้ตอบมาเนาะเพิ่นได้มีการเฮ็ดโปรเจกต์นั่นก็คือเว้าถึงเรื่องของการปรับตัวกับผลกระทบในการเปลี่ยนแปลงของสภาพดินฟ้าอากาศเพิ่นวิธีที่เพิ่นเฮ็ดก็คือเพิ่นก็1ก็จะเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับร่วมกับรัฐบาลแล้วก็ภาคท้องถิ่นแน่แล้วก็เพิ่นก็จะมีการปกปักรักษาดินที่เป็นบริเวณน้ำธรรมชาติรักษาไว้และนอกจากรักษาตัวบริเวณน้ำแล้วเพิ่นยังมีการส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนในบริเวณนั้นเพื่อไปเฮ็ดอาชีพเสริมอื่นๆเพื่อให้กับเจ้านี่บ่ต้องได้ไปกระทบหรือว่าบ่ต้องไปเฮ็ดอย่างที่ว่ามันทำลายดินบริเวณน้ำธรรมชาตินี่หลายโดยการเฮ็ดอาชีพอื่นๆบ่จะเป็นเรื่องของปลูกผักเนาะเรื่องของการเลี้ยงเป็ดบ่หรือเฮ็ดอื่นๆที่ว่าให้ประชาชนนี่มีรายได้เพิ่มเติมแล้วก็เฮ็ดให้ดินบริเวณน้ำนี่ปลอดภัยในเวลาเดียวกันนำถือว่าเป็นวิธีที่ว่าฉลาดหลายที่ว่าเพิ่นเฮ็ดตัวนี้บัดนี้เฮาเว้าถึงเรื่องว่ามันจะเป็นไปได้บ่คือเนื่องจากว่ามันมีหลายอย่างเนาะที่มันเข้ามาเรื่องการพัฒนาต่างๆมันเป็นไปได้บ่ที่ว่าดินบริเวณน้ำของบ้านเฮาจะหมดไปเลย Is it impossible or if any chances in that the wetland in Laos will be gone in regarding to the development or the urban expansion Yes, if we don't do anything active in the next few years, almost all of it will go. It's natural wetland habitats disappearing all over the world much quicker than rainforest. It's the most threatened natural habitat. I see. Because they're in low areas which are accessible. There's normally no boundaries. All development pressures are there at the same time. The population density is high.It's as we say for conservation, it's the ground zero of conservation. It's a very difficult fight to keep any wetland there but that is why we work strongly with local communities, local government, the local vice governor to make sure that we work from the bottom up to try and conserve every little pocket. And if possible expand on those little pockets to make it bigger. I see.And with the biodiversity, also freshwater fish are the most threatened biodiversity taxa in the globe, more than the monkeys, more than the turtles, the crocodiles. Freshwater fish are disappearing all over the world. And here in Laos and the Mekong, you have some of the highest fish biodiversity in the world. So you're on a gold mine of fish species here. That's why you have so many beautiful fish in your Lao cuisine.I see. Organic, clean. But in biodiversity, very, very high value, which is often overlooked by all the NGOs and organizations. They forget the fish. I see. So what will happen if one day all the natural wetland in Laos was gone and what's the effect? The effect of this action?You will have more flood damage. The floods will be worse because everything you are developing in your wetland will flood more often due to climate change. So there will be more damages for the government and community to pay for. And you will have to wonder where you're going to get your dry season water from because there won't be any water in the groundwater, there won't be any ponds.So during the dry season, when people need to survive, where will you get your water from? Maybe only from the big rivers. So two problems. Drought effect will be worse and flood effect will be worse. I see. On top of having lost a lot of valuable things which you can't get back. Wetland habitat you can get back again, you can rebuild it. But if you lose the fish, where will you get them from? Some of them you only have here. I see. But the wetland you can build again.It'll grow back again if you protect it and look after it. It's not like a tropical rainforest which is really hard to restore. But people have to give it space. I see. But you will have lost things along the way which you can't get back. Oh, that's
so sad to hear that I will say ดิเจถามเพิ่นว่ามันจะมีโอกาสเป็นไปได้บ่ที่ว่าดินบริเวณน้ำในประเทศเราจะแบบหายไปเลยซึ่งเพิ่นบอกว่าถ้าว่าการขยายหรือว่าการพัฒนามันยังกว้างออกแบบนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่ว่าดินบริเวณน้ำประเทศเราจะหมดไปเลยแล้วดิเจก็ถามต่อว่าแล้วถ้ามันหมดไปมันจะเกิดอีหยังขึ้นเพิ่นก็เลยบอกว่ามันจะมีผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมที่มันเกิดขึ้นมันจะเฮลไฮขึ้นกว่าเก่าเนื่องจากคือเฮาล้มกันเนาะว่าความสำคัญของดินบริเวณน้ำก็คือจะเป็นตัวดูดน้ำเพื่อเฮ็ดให้น้ำท่วมน้ำมันเดินทางจากบ่อนึงไปบ่อนึงนะซ่าลงแต่ถ้าว่าบ่มีดินบริเวณน้ำเลยน้ำท่วมมันจะหุนแฮงขึ้นนอกจากน้ำท่วมแล้วในตอนที่เป็นฤดูแล้งมันก็จะแล้งแบบแล้งอีหลีเพราะดินบริเวณน้ำมันจะเป็นโตเฮ็ดให้เวลาฤดูแล้งประชาชนยังมีน้ำดินก็ยังซุ่มซื่นแต่ถ้าว่าบ่มีดินบริเวณน้ำแห้งก็คือแห้งไปเลยแล้วก็อย่างนึงที่เพิ่นบอกก็คือป่าชนิดพันธุ์ป่าที่มีอยู่แล้วมันจะหายไปเลยคือมันเป็นอีหยังที่ว่ามันหายแล้วหายไปเลยมันบ่ได้คือกับเพิ่นบอกว่าดินบริเวณน้ำนี่เนาะมันสามารถสร้างขึ้นมาได้แต่ชนิดป่าที่ว่าบางเทื่อมันมีแต่อยู่ประเทศลาวนี่นะมันจะหายไปเลยถ้าว่าตอนนี้เฮาบ่มาเบิ่งแยงรักษาให้จันทพลน้องฟังแล้วน้องหดหูจิตใจหลายมันจะเป็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้แท้แม่นบ่ให้สำหรับมุมมองของอ้ายแม่นแล้วเนาะเพราะว่ามันความสำคัญอยู่ในดินบริเวณน้ำคือประชาชนเนี่ยอาศัยดินบริเวณน้ำหลายเนาะหลายแล้วก็คุณค่าของมันก็หลายนะสมมุติว่าเฮาบ่มีดินบริเวณน้ำในต่อไปนี่เราก็จะพบกับความอึดหิวเลยต่อไปเนาะเพราะว่าประชาชนอาศัยรายรับแล้วก็การบริโภคจากนั้นเนาะเฮาก็พยายามที่เฮ็ดเวียกกับชุมชนเนาะชุมชนท้องถิ่นแล้วก็ทางแขวงทางเมืองเนาะเพื่อให้เขาเจ้าฮู้ว่าเขาเจ้าเป็นทรัพยากรเขาเจ้าเองแล้วก็พยายามปกปักรักษาคุ้มครองแหล่งน้ำใช้เนาะโดยอิงใส่ระบบนิเวศของเขาเจ้าเองแล้วว่าเฮาสิปรับตัวเข้ากับระบบนิเวศเขาเจ้าจังได๋เนาะในเขตดินบริเวณน้ำเฮาจะหาจุดบาลานซ์จังได๋อ้ายเฮาจะหาจุดบาลานซ์ระหว่างรักษาดินบริเวณน้ำกับการพัฒนาตัวเมืองหรือว่าการขยายเศรษฐกิจนี่นะเฮาฮู้ว่ามันสำคัญแต่ว่าเรื่องของเศรษฐกิจมันก็ต้องได้ขยายเอาจังได๋ดีเฮาสิหาจุดเครื่องกลางของมันได้แนวใดสำหรับอ้ายคิดว่าก็คือว่าเนาะคือเฮาเฮ็ดเวียกเนาะก็มีการส่งเสริมการปลูกการเลี้ยงเนาะแต่ว่าการปลูกข้าวในฤดูแล้งเฮาก็ต้องได้ปลูกเพราะว่าฤดูฝนมันก็น้ำท่วมสินะอยู่ในเขตนั้นแต่ว่าเฮาก็พยายามรักษาว่าบ่ให้ขยายไปเนาะพยายามขึ้นแบบว่าปักหลักไม้เขตดินบริเวณน้ำก็เฮ็ดออกใบตาดินให้เป็นดินของรัฐนะในเขตดินบริเวณน้ำที่เฮายังเหลืออยู่เพราะเดี๋ยวนี้ว่าเดี๋ยวนี้ก็ประชาชนเขาเจ้าก็ขยายเนื้อที่ลงไปหลายแต่ว่าทางฝ่ายรัฐเฮาก็สมทบกับอำนาจกับของบ้านก็พยายามปกปักรักษาไว้เจ้าปักดินแดนไว้เลยว่าดินบริเวณนี้แม่นบริเวณเขตบริเวณน้ำเด้อเนาะ so I'm asking him about how can we find the balance point of conserving the natural wetlands and the social development how can we find the perfect point the balance point of that Firstly, people have to be aware that they are valuable and how valuable they are as wetlands. That's the first step. Many people have not thought about them. They don't know how valuable they are. There haven't been studies, accounting, how much food and how much economic value. We have to gather the data so people are aware. And then the next step is, people are aware how valuable, and people can begin to discuss, okay, what do we do? Do we want to save them? Yes, no. And if we want to save them, okay, what's the simple steps? What can everybody do? To try and save little by little, even on your own land, or even assist the government with what they're doing. The awareness is the first step. And it is possible, and there's a lot of resources still here now, and even areas which are lost can be restored. So there's still hope, but awareness has to raise. เนาะคือเพิ่นบอกดิเจถามเพิ่นว่าแล้วเฮาจะหาจุดเครื่องกลางที่มันสมดุลกันแนวใดเพราะเฮาก็ฮู้ว่าดินบริเวณนั้นมันสำคัญต่อชีวิตแต่การพัฒนาหรือแม้กระทั่งเรื่องของเศรษฐกิจมันก็สำคัญเพิ่นก็เลยบอกว่าจุดที่เฮาจะหาจุดเครื่องกลางได้นั่นก็คือเฮาต้องเฮ็ดให้ประชาชนเข้าใจก่อนว่า1เข้าใจว่ามันสำคัญใดถ้าสมมุติประชาชนเข้าใจว่ามันสำคัญทุกคนเข้าใจว่ามันสำคัญแล้วเฮาจะมาล้มกันว่าเฮาจะเฮ็ดจังได๋ป้องกันจังได๋รักษาจังได๋เพื่อหาจุด
ที่มันสมดุลกันระหว่าง2ขั้วนี้ถือว่าเป็นอีหยังที่หัวข้อที่น่าสนใจแล้วเฮาจะมีอีกหลายอย่างที่จะล้มกันสมมุติท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ว่าโอเคเฮาเข้าใจแล้วมันสำคัญและเฮาสิเฮ็ดหยังได้แน่เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิมาล้มกันว่าละไทยเฮาเจ้าค่อยสามัญชนทั่วไปนี่นะแม่นจะมีอีหยังแน่ที่เฮาสามารถเฮ็ดได้เพื่อช่วยรักษาดินบริเวณน้ำเดี๋ยวเบรกหน้าเฮาจะมาล้มเพิ่มเติมถ้าในที่เราฟังอยู่ใน Facebook Live ตอนนี้ส่งคำถามเข้ามาได้เนาะเพราะว่าดีเจด้าแล้วก็ทาง FAO เพิ่นได้เกี่ยมของรางวัลมาให้เป็นเสื้อและกระทงงามๆคำถามใดถูกใจคำถามใดคักๆรับไปเลยทันทีของรางวัลบ่ยุ่งยากอีหยังทั้งนั้นส่งคำถามเข้ามาได้เนาะเดี๋ยวเบรกหน้าเฮาจะมาโอ้ล้มกันเพิ่มเติม I think we should take a short breakไอ้จันทพรซะเนาะให้ในนับผลงานเพลงให้ฟังแน่ว่าอยากฟังผลงานเพลงใดในมื้อนี้ฟังเพลงใกล้ๆเขตสวรรค์เขตเฮาเนาะเซละนองซะเอาเซละนองเนาะโอเคเซละนองแปลฟังกันก่อนถ้าไหนที่ว่ามีคำถามใดส่งคำถามเข้ามาเดี๋ยวเบรกหน้าเฮาจะมาโอ้ล้มกันเพิ่มเติมเซละนองไปหาฟังกันนี่ระยะฟังไปไสจบไปแล้วสำหรับผลงานเพลงเซลาน้องเป็นผลงานเพลงที่ว่าแข่งรับเสิร์ตเฮาในมื้อนี้เพิ่นรีเควสต์มานั่นก็คืออ้ายจันทพรธรรมวงศ์เนาะเพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาความสามารถอยู่องค์การ FAO แล้วก็ดีเจด้านนางอยู่ข้างๆอีกท่านนึงก็คือดรเควินเจนส์เนาะท่านใดที่ว่าฟังเบื้องต้นนี่ท่านก็จะฮู้เลยว่าเฮาล้มกันเรื่องคำศัพท์ตัวนี้เลยคำว่าดินบริเวณน้ำเนาะดินบริเวณน้ำแล้วภาษาอังกฤษเอิ้นว่า Wetland เบรกแล้วนี่เฮาเข้าใจกันถึงเรื่องของว่าอันสรุปว่าดินบริเวณนั้นมันเป็นหยังเว้าถึงเรื่องความสำคัญเว้าถึงเรื่องว่าองค์การ FAO ได้เฮาเฮ็ดอีหยังแน่แล้วมันเป็นไปได้บ่ที่ว่าดินบริเวณนั้นมันจะสูญหายไปจากประเทศลาวเลยแล้วถ้ามันเกิดนั้นคือถ้าเกิดสิ่งนั้นคือมันจะมีผลกระทบใดๆเฮาล้มกันหัวข้อนี้แบบอัดแน่นเลยและเห็นหลายท่านก็มีการส่งข้อความมาทาง Facebook Live ของเฮานะขอบใจหลายๆเดี๋ยวเจ้าหน่อยดีเจได้ถามคำถามของท่านให้วันนี้เฮาเว้าถึงเรื่องของความท้าทายเนี่ยว่าอันใดมันแม่นความท้าทายหรือว่าเอิ้นว่าเป็นภัยคมคู่ที่เฮ็ดให้มันมีผลกระทบต่อการสูญเสียดินบริเวณน้ำในบ้านเฮาเริ่มจากไอ้จากหอนกันเฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าดินบริเวณน้ำนี่เนาะว่ามันมีผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วก็แห้งแล้งเนาะน้ำท่วมก็สิมีผลดีผลบ่ดีเนาะแห้งแล้งมันก็มันก็จะเกิดการใส่น้ำหลายเนาะแล้วก็มีภัยคมคู่ของมันอีกอย่างนึงก็เรื่องการตกตะกอนของดินบริเวณน้ำยกตัวอย่างคือว่ามีประเภทพืชพันธุ์คุกคามเนาะอยู่ในเขตดินบริเวณน้ำเฮาตะกี้หนองน้ำเฮานี่เบิ่งไปนี่มีเป็นหน้าน้ำเปิดเลยเนาะเดี๋ยวนี้มันมีประเภทพวกผักตบบ่อหรือว่าขี้สนมอย่างต่างๆอันนั้นมันเป็นภัยคมคู่แม่นก็เป็นภัยคมคู่นึงเฮ็ดให้ตกตะกอนเฮ็ดให้ดินบริเวณน้ำมันลดลงบ่อนหาปูหาปลาเฮาก็ลดลงแล้วก็มันก็จะตกตะกอนเนาะยกตัวอย่างก็คือผักตบเนาะเวลามันเน่าเปื่อยไปแล้วก็มันก็จะตกตะกอนเฮ็ดให้น้ำตื้นแล้วก็มีอีกหญ้ากระถินคือว่าหญ้ากระถินน้ำอยู่ในเขตดินบริเวณน้ำของพวกเฮานี่มันเกิดขึ้นมาไวเนาะแล้วก็เฮ็ดให้มันตกตะกอนเฮ็ดน้ำตื้นแล้วก็เฮาก็บ่สามารถเฮ็ดกิจกรรมอื่นได้เนาะเนาะแล้วก็มีเบื้องต้นก็มีสมานเนาะด้วยอันนี้ว่าถึงเรื่องของภัยคมคู่ที่แบบว่าที่ธรรมชาติแม่นเพิ่นสร้างขึ้นกันมาเองแม่นบ่น่าสนใจน้องก็เคยได้ยินก็จะว่าอยู่อันเรื่องของผักตบหรือว่าอีหยังที่มันอยู่หน้าน้ำมันเป็นมันมีผลกระทบแต่น้องก็ฮู้ว่าโอ้มันเอฟเฟคของมันก็คือมันเฮ็ดให้น้ำมันตื้นเพราะมันมีการตกตะกอนอันนี้ผมรู้ใหม่ so I'm asking him about the challenging of wetland conservation. He gave the example of the natural challenging. So what about you? What do you think? What the threats of wetland conservation? Wetlands are in the lowlands, so they're very accessible, densely populated, surrounded by many people. Every development ministry is there doing different activities on the same piece of land. It's not like a national protected area distant on top of a mountain, which you draw a boundary around it and you can keep it protected. I mean, in wetland, people are living and working, and it has to be conserved through, as they say in Ramsar, wise use. We're not locking it up. We want to work with it and people can have access, but we have to do it in a balanced way.
So that is a much more difficult thing to do with multiple stakeholders, all the departments. You have to work strongly with the district government, the provincial government, the governors. And of course particularly strongly with the local community who feel that they own the land. Traditionally they did. So there's a lot of stakeholders, many. And so that means everything you do has to be agreed by many levels and many people. But it is possible. I mean, every little step you can have agreements where people agree, okay, we're going to protect this area, put a pole around it, put a sign, save the water, save the fish, save the vegetation. It is possible. But there's, at the moment, other than the 2 Ramsar sites, there's no wetland reserves in the country. There's no law to say of a wetland reserve. So you cannot put a boundary around something and say naturally there is a law. So difficult with many things as compared to forested and protected areas. That is the most difficult thing, and high pressure from everything and many players. I see. So your point is talking about they are the challenging from the stakeholders, and we don't have the official law to protect the wetland yet, so that's one could be the challenging. Many different laws which don't quite fit together. I see. And no boundaries on the ground actually showing what we are conserving. When you don't have a boundary on the ground, how does somebody know where it starts and it finishes? That is one of the main difficulties. It's a good concept on paper, but if you go out there in the field now, where is it? What are people talking about? So. เนาะเมื่อกี้ดีเจได้ถามเพิ่นเรื่องของว่าสิ่งท้าทายในการรักษาดินบริเวณน้ำคืออ้ายจันทพรก็ได้กล่าวไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะว่าถึงเรื่องของว่าสิ่งท้าทายของการรักษาดินบริเวณน้ำก็จะมีพวกเรื่องของธรรมชาติที่มันคมคู่กันเองว่าจะเป็นเรื่องของเห็ดเนเท้าก็จะเป็นกระถินต้นกระถินว่ากระถินน้ำอย่างต่างๆพวกนี้มันจะมีการตกตะกอนและเฮ็ดให้ดินบริเวณน้ำตื้นและนอกจากนั้นทานเควินเพิ่นก็ได้เสริมมาใส่เรื่องของว่าเฮาบ่ได้มีเขตหลักปักหมายที่เป็นตัวเป็นตนแท้ๆว่าดินเขตนี้เฮาจะรักษาไว้เด้อและเป็นดินบริเวณน้ำซึ่งว่ามันถ้าเวลามันบ่มีการปักหลักหมายเรื่องพวกนี้ที่เป็นทางการมันก็จะเฮ็ดให้ผู้ที่ว่าอาศัยอยู่เขตนั้นก็สามารถเข้ามาฮุกฮานเข้ามาใช้หลายเกินความจำเป็นของเจ้าได้ฉะนั้นนั่นก็เป็นสิ่งท้าทายหนึ่งในการปกปักรักษาดินบริเวณน้ำเนาะมีคำถามหนึ่งจากท่านผู้ฟังดีเจได้คิดว่าน่าสนใจหลายคำถามนี้มาจากท่านสมใจดีเนาะคิดว่าน่าจะอ่านซื้อเพิ่นเถอะเพิ่นถามว่าถึงเรื่องว่าขอถามแน่ว่าทาง FAO เฮาได้มีการสำรวจบ่ว่าในทั่วประเทศนี้มีเขตบริเวณน้ำทั้งหมดจักเฮกตาร์เนาะถูกพัฒนาแล้วจากเฮกตาร์ปัจจุบันยังเหลือจากเฮกตาร์และสามารถค้ำประกันเสบียงอาหารได้จักเปอร์เซ็นต์หลายคำถามเหลือเกิน Okay, I got a question from the listeners in the Facebook Live. I think he's Somjaidi. He asking about did FAO research on how many wetlands in Lao PDR and how many hectares that was developed or how many hectares that's still existing and how percentage of this wetland can do in the food security. Very big question. Okay, เราจะเริ่มจากไหนก่อนดีเอาทางไหนจะตอบก่อน So you want to answer this question? Well, the last question. Every hectare of wetland is important for food security. Okay. It's where people get free food with no input. It's organic, it's healthy. Okay. You don't have to ask permission, you just go and collect it. Okay. So during time of COVID-19 with economic problems, during floods, disasters, when people have problems, during normal time when people have struggling to economically, wetlands are there as a safety net to support them, like an insurance. But in terms of inventory of how many there are, I mean, there are many organizations working on wetlands. I mean, the Mekong River Secretariat, MRC, is working. The Lao National Mekong Committee is working. The majority of the work is being done under the Ministry of Environment and Natural Resources. Some done by the Department of Water Resources, DWR, who are inventorying wetlands, but working
province by province. They've done 4 provinces now. So they have detailed information on 4 provinces. Whereas the Ramsar component and the biodiversity is under the Department of Environment. They are mainly working on the 2 Ramsar sites. So there's a lot of agencies working, but there's no consolidated data on how many wetlands are left. And the surveys are ongoing, but yes, they need to be more. They need to be done more rapidly over a bigger area so we know how many are left in the whole country. The last time that was done was 1976, before most of us were born. So that needs to be redone quickly, and so we have some idea of what is still there, and what has been lost we don't know. It's even that probably 80% has already been lost, possibly. Yeah. โอเคเพื่อเป็นการตอบคำถามท่านสมใจเนาะขอบใจหลายๆที่ว่าได้ส่งคำถามเข้ามาท่านได้รับเสื้อไปจากทาง FAO ไปเลยท่านมาเอาอยู่ทางสถานีเฮาได้เนาะคำตอบของเพิ่นก็คือเพิ่นตอบง่ายๆคือว่าทุกๆเฮกตาร์ของดินบริเวณน้ำแม่นมีความสำคัญต่อชีวิตประชาชนและก็เว้าถึงเรื่องของการค้ำเสบียงอาหารเพราะว่าดินบริเวณน้ำคือเพิ่นบอกว่ามันเปรียบเหมือนกันเฮ็ดประกันภัยของประชาชนคือมันธรรมชาติมันบ่มีสารพิษคือทุกคนสามารถไปเอาอาหารไปจับปูจับปลาหาโปรตีนจากดินบริเวณน้ำได้เลยฉะนั้นคือคำตอบในการค้ำเสบียงอาหารก็คือทุกๆเฮกตาร์มันมีความสำคัญต่อการค้ำเสบียงอาหารบัดนี้เว้าถึงเรื่องของการเฮ็ดสำรวจเนาะเพิ่นก็ว่ามันก็มีหลายองค์การจัดตั้งที่ว่าเฮ็ดสำรวจอยู่ในตอนนี้แต่ว่าส่วนหลายเพิ่นก็เฮ็ดใน4แขวงเป็นหลักแล้วก็เฮ็ดอยู่ในบอน2ดินบริเวณน้ำที่ได้รับการรับพ้องจากสนธิสัญญารัมซ่าหั่นเพิ่นก็มีการค้นคว้าอยู่แล้วก็ผลการสำรวจล่าสุดแม่นพูนตั้งแต่ปี 1976 เนาะซึ่งว่าปัจจุบันนี้เพิ่นกำลังค้นคว้ากันอยู่ว่าจะเฮ็ด research เกี่ยวกับดินบริเวณน้ำนี่คืนแต่ในความคิดของเพิ่นคิดว่าน่าจะเป็นประมาณ 80% ที่ว่าได้ถูกก็จะว่ามีผลกระทบและจากการพัฒนาตัวนี้แม่นน่าจะประมาณนั้นซึ่งว่าการสำรวจเพิ่นกำลังดำเนินอยู่แล้วก็มีแผนอยู่ฉะนั้นติดตามต่อไปนํากันว่าผลสำรวจเพิ่นจะออกมาเป็นจังได๋แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขอบใจท่านสนใจหลายที่ว่าส่งคำถามกันเข้ามาเนาะ Wow, that's a big questions out there. So let's talk about the climate change. I know this topic. I know this movement it's huge to Laos and to globally. And what about the effect of the climate change to the natural wetland, specifically in Laos? Well, you have 2 big problems with climate change which are happening now. One is floods and the other one is drought. And all the other things of climate change are moving very slowly, will happen sometime, but you don't have to worry about them yet. Flood and drought, we have them now, even today. Floods, actually the wetlands are getting bigger with floods. The wetlands need floods to survive, and as the flood gets worse, the wetland will expand. Because they're thriving on floods, and the fish need floods to migrate. The wetland needs floods to expand and behave like a natural wetland. But droughts, everything is affected by drought. If there's no water, the fish are impacted, people are impacted, rice is impacted. Drought is serious, but then the wetland is a way of storing the water from the flood, so you can use it later in the wet season, dry season for against the drought. So wetlands are beneficial with climate change, which is rising. So they're becoming more valuable as climate change gets worse. So it's quite in the opposite way. Like normally the climate change will bring the negative effect to the people's life, but then in the opposite way, the wetland, the flood itself, it's bring the benefits to it. It will, and you can have more economy from fish, you can get more products from the wetlands, so that's the unusual flip side. If people are aware wetlands are valuable, they are aware that maybe under the disaster we actually get more benefit than we had before, because we can focus on the beneficial things. And try and avoid the negative things. That's called the adaptation. Try and avoid and adapt to the negative, but maximize the positive. So wetlands are a bit unusual in that respect.
เนาะเมื่อกี้อันดูว่าไอ้จันทพรอาจจะเสริมก่อนหน่อยนึงเนาะโอเคเมื่อกี้เฮาถามเรื่องของว่าแล้วเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศที่มันแบบเป็นหัวข้อที่ใหญ่ของโลกแล้วเฮากำลังมีผลกระทบหลายอย่างจากมันประเทศลาวก็เป็นหนึ่งในหันกันเลยถามว่าแล้วมันมีผลกระทบอย่างต่อดินเขตบริเวณน้ำบ่เมื่อกี้เป็นคำตอบที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ดีๆได้จริงๆเพิ่นบอกว่าดินบริเวณน้ำนี่นะที่จริงมันได้รับผลประโยชน์จากน้ำท่วมได้เพราะว่าเนื่องจากว่าดินบริเวณน้ำเวลามันมีน้ำท่วมเนาะมันก็จะเป็นเฮ็ดให้มันขยายดินบริเวณน้ำหันกว้างออกเฮ็ดให้การเคลื่อนที่ของป่าจากป่าแหล่งนึงไปสู่ป่าบ่อนึงมันสามารถเคลื่อนกันได้ง่ายขึ้นอันนั้นคือว่าเป็นข้อดีของการที่มีน้ำท่วมต่อดินบริเวณน้ำแต่ก่อนค่ะมันก็จะมีเรื่องของกระทบเรื่องของภัยแห้งแล้งค่ะแหละเนาะภัยแห้งแล้งเวลามีภัยแห้งแล้งปุ๊บป่าสัตว์น้ำนั่นก็จะบ่สามารถอาศัยอยู่ได้นั่นก็เอิ้นว่าเป็นผลกระทบด้านลบต่อของสภาพดินฟ้าอากาศต่อดินบริเวณน้ำ so we know that it's very important to our life daily life basically how can we as a young generation who are listening to you right now through the radio or the Facebook live how can we contribute to the wetland conservation to be honest me myself I don't even know how can I get started could you please give us the idea how can we be the part of this conservation นะไอ้จันทพรก็ได้โอเคเจ้าเนาะก็ว่าเรื่องสาวหนุ่มสิประกอบส่วนในการรักษาดินบริเวณน้ำเนาะเพราะปัจจุบันนี้พวกเฮาก็มันมีวันที่2กุมภาพันธ์เนาะเป็นวันเฉลิมฉลองวันดินบริเวณน้ำโลกเนาะแต่เฮาก็มีกิจกรรมการปลูกจิตสำนึกต่างๆเพื่อให้สาวหนุ่มหรือว่านักศึกษาเฮาเข้าร่วมในการกิจกรรมเนาะการปลูกจิตสำนึกเฮ็ดให้เขาเจ้ารู้ว่าดินบริเวณน้ำมันมีความสำคัญอย่างแน่เนาะก็มีการถามตอบก็มีการที่ว่าปลูกจิตสำนึกให้เขาเจ้าวาดภาพออกมาเองว่าดินบริเวณน้ำของเขาเจ้าสำคัญส่ำใดเนาะอันนี้ก็เฮาพยายามปลูกจิตสำนึกให้สาวหนุ่มตามโรงเรียนบ่หรือว่ามหาวิทยาลัยให้รับรู้แล้วก็สิมีนักศึกษาเฮาไปเรื่องศึกษาเรื่องคุณประโยชน์ของดินบริเวณน้ำวันที่2กุมภาพันธ์ 2กุมภาพันธ์ของทุกๆปีแต่ปีเฮาจัดกิจกรรมอีหยังกันอยู่ไสหั่นน่ะก็ลงไปพื้นที่เป้าหมายเนาะก็ไปจัดกิจกรรมถามตอบกับการแต้มรูปความสำคัญเกี่ยวกับดินบริเวณน้ำแล้วก็การเล่นละครของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับการปกปักรักษาเขตดินบริเวณน้ำของพวกเรานะก็เป็นกิจกรรมที่ว่าพื้นฐานเขาจะต้องการหลายเนาะด้วย So what about you? Could you have any suggestions for us? Well, again, we went back to that, if awareness could be raised if people were exposed more often to wetlands, through government programs, through education, through, they will visit some wetland areas, discover what they're like. The universities may encourage students to study there. There may be courses on wetlands. Kids will have something in their school books with, information on wetlands. The interest has to be there first and people have to have a bit of exposure. Because at the moment, as I was saying before, these wetlands are hiding back behind. Most people don't know they're there. It's behind the rice, behind. You have to walk through the rice field, go far. You say, oh, there's a beautiful place way behind, which nobody has seen. So, they're a bit invisible at the moment. The visibility is low, so that needs to be increased so that the interest is there so people can be, children and the young can get active in working, studying, in researching, in anything, even using for recreation, fishing, paddling boats, whatever, get out there and be reintroduced to the natural world. And then you can think, what can you do to advocate for its survival? So bring yourself to the area of the wetland first and exploring what happening in the moment and then find a way to conserve it. But that needs to be facilitated by NGOs, the government, local communities, tourism programs. There needs to be some action for facilitators to help bring people, the young and wetlands together again. So there needs to be some middlemen, and at the moment there are not many. So that needs to be invigorated somehow. Tours going to the wetlands, recreation in the wetlands.
there needs to be some wetland sites near to the cities so people can still see a natural wetland. So there needs to be a bit of activity from the government and NGOs and organizations to bring these wetlands into visibility to the normal public. Private sector also. Yeah. I agree because if you ask me that I have ever seen a wetland before, I would say no, I haven't. That's the truth that if we haven't seen that place before, how can we conserve it? So I absolutely agree. คือเมื่อกี้ดีเจถามเพิ่นว่าแล้วในนามที่เฮาเป็นคนยุคใหม่เนี่ยเฮาจะสามารถเฮ็ดอีหยังได้แน่เพื่อเป็นการปกปักรักษาดินบริเวณน้ำเพิ่นเว้ามาได้น่าสนใจมันมีจุดนึงก็คือเว้าถึงเรื่องของการที่ว่านำเรื่องของความสำคัญเข้าในการเรียนการสอนปื้มซะเล็กน้อยให้มันให้กระเจ้าได้เข้าใจว่าดินบริเวณน้ำเป็นอย่างหันก่อนหลังจากนั้นก็คือเอาดินบริเวณน้ำนี่นะให้หลายคนได้รู้จักหลายขึ้นโดยการร่วมมือกับภาคส่วนรัฐบาลองค์การจัดตั้งสากลหรือว่าภาคส่วนเอกชนต่างๆเพื่อให้คนที่เป็นคนทั่วไปคือคนในเมืองคือพวกเขานี่นะได้เห็นดินบริเวณน้ำหลายขึ้นถ้าว่าเฮาบ่เคยเห็นแล้วบ่เคยสัมผัสดินพวกนั้นมาก่อนเฮาก็จะบ่ฮู้ว่านึงมันงามขนาดใดมันมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดใดแล้วเฮาก็สิบ่ฮู้ว่าเฮาจะเฮ็ดปกปักรักษาอย่างกับมันได้ต่อฉะนั้นเฮาต้องได้เอาดินบริเวณน้ำและคนรุ่นใหม่มาเจอกันหลังจากนั้นเฮาจะโซ่หาวิธีในการปกปักรักษาต่อ That's a very good point. So my last question would be, do you think it will be the possible that can we turn the wetland to be a tourism site or it can be an education site as other countries? Yeah, definitely.We just have to select the nice sites and get organizations focused on it. Education sites needs the government to work with the University of Lao or something to open up a site near to the city where students can visit, people can study, secondary schools can visit. That needs some cooperation between also the district governments and the universities and the Ministry of Environment, for instance, to work together. And tourism is always possible. You see a lot of good examples of nice tourism in Lao PDR. But it's normally on the edge of the national parks next to the waterfalls. There are some sites next to wetland, but there could be more. People could have nice coffee shops and places to sit looking out on the wetland. It would be so cool. Kingfisher Lodge in Bukignon is an example of a small guest house which is on the edge of the wetland. People can sit there, eating their meal, watching the birds, and that's the only one I know of. There could be more. I hope we got that in Laos more and more. It is there, but it needs to be developed, and that is one of the potentials, that if we manage to conserve some sites, you can bring in people and organizations to utilize the sites and raise the awareness even more. เนาะเมื่อกี้ดีเจถามเพิ่นว่ามันจะเป็นไปได้บ่ถ้าสมมุติว่าเฮาจะเอาก็จะเอิ้นว่าหันจากดินบริเวณน้ำนี่นะให้กลายเป็นสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติหรือว่าเป็นแหล่งศึกษาหำเฮียนเพิ่นว่ามันเป็นไปได้ก็คือว่ามันก็มีหลายตัวอย่างอยู่ต่างประเทศที่เพิ่นแบบว่าอยากรักษาดินบริเวณน้ำด้วยการที่ว่าเฮ็ดเรานั้นให้เป็นแบบอีโคทัวริซึมไปเลยหรือว่าเป็นบ่อนที่ว่ามีร้านกาแฟจิบกาแฟแล้วก็เบิ่งนกเบิ่งปลารักษาเรานั้นไปน้ำแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็สามารถสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่นั้นแต่มันก็ต้องมีการร่วมมือกับหลายภาคส่วนที่จะเฮ็ดสิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ก็เป็นไอเดียนึงถ้าว่าท่านใดที่อยากเฮ็ดธุรกิจเลยท่านอาศัยอยู่บริเวณน้ำอันนี้ก็เป็นหนึ่งไอเดียที่ดีได้เนาะโอเคถือว่ามื้อนี้นี่เฮานี่ได้ล้มกันหลายอย่างแล้วเฮาได้เข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับดินบริเวณน้ำซั่นท่านใดที่มาหาก็มาฟังตอนท้ายๆแล้วท่านนี่จะฮู้ถึงว่ามันแม่นหยังความสำคัญผลกระทบหยังต่างๆวิดีโอตัวนี้ท่านสามารถรีวิวคืนได้หลายรอบเลยตามใจของท่านแล้วก็สามารถแชร์ออกได้ให้แก่หมู่ของท่านถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์เนาะขอบใจทุกท่านที่ว่าคอมเมนต์เข้ามา so thank you so much for coming and providing us a very useful information. I'm very happy that finally I get to know more about this area. It's very new for me and today I know much better than before.
So thank you so much for your useful information ขอบใจเด้อ for your time as well thank you for joining us ขอบใจและขอบใจท่านผู้ฟังพร้อมที่ส่งคำถามเข้ามาแล้วก็ส่งคำคิดคำเห็นเข้ามาเนาะสำหรับมื้อนี้เวลาของเราเวลาหมดเวลาแล้วข้าพเจ้าดีเจดาพร้อมด้วยทานดร. เควินจีนส์แล้วก็ไอ้จันทพรธรรมวงศ์อย่างภาพประกาศใดขอโทษขออภัยเนาะพบกันในการไลฟ์มื้ออื่นสำหรับมื้อนี้ไปแล้วบาย